สวัสดีครับวันนี้พวกผมพีทนะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่นแมปหนึ่งใครเป็นคอวันพีทก็ต้องดูนะครับเพราะนี่มันคือเรือซันนี่ในลูฟี่ครับเรือซันนี่ผมเห็นตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกยังไม่ได้ดูธงแต่จำไม่รูปร่างตรงไอ้นี่ได้เนี่ยไอ้นั่นน่ะไอ้ตรงนั้นได้น่ะนั่นเนี่ยผมก็เลยว่าจะมาเอาคลิปลงยังไม่ได้ไปสำรวจเลยเบยไอเช็ดแค่โรซานีโคตรเท่ใช่มันเป็นพื้นหญ้านี่หว่านี่คือการสัมผัสกับเรือซันนี่โดยแท้จริงแฮ่เรือซันนี่ข้างในเป็นอะไรห้องครัวของสันจิหรือเปล่าใครเคยดูก็น่าจะรู้มั้งใครเคยดูก็บอกผมเลยนะครับผมไม่รู้ครับห้องปรุงยาผมตื่นเต้นตรงเรือซันนี่นี่เนี่ยไม่ตื่นเต้นอะไรหรอกอันนี้อะไรนี้ห้องนอนเหรอด่านฟ้าเรือโอ้สัมผัสกับเรือซันนี่มันทั้งเช็ดแค่จริงๆขอบินให้ดูทอบๆรัวอยากให้ดูตอนเช้าใช่ไหมเดี๋ยวอ้วจัดให้นี่ไงเที่ยงแหละนี่มันเรือซันนี่นี่โอ้โหสุดอะไรขนาดนี้สุดจะอลังการอมการจริงๆมันอลังการจริงๆแต่ที่เรือซันนี่มันเป็นพื้นหญ้าเทียมหรือเปล่านี่อะไรห้องอาบน้ำพ่อกุ๊กสุดเถื่อนมันคือซัมจินั่นเองมันเขาคือกุ๊กสุดเถื่อนเข้ามาดูในเรือซันนี่กันก่อนแม่เรือซันนี่นี่มันล้ำลึกมันมีอะไรหลายอย่างจริงๆใครก็ขยันสร้างวันนี้เรือซันนี่แล้วก็มีตั้งหลายเรือโอ้ไม่ค่อยอยากจะทุบทิ้งเท่าไหร่ก็มีห้องโถงกว้างๆเรือซันนี่นี่เยอะนะเนี่ยเห็นในรูปก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยดูในวันพีซสวยขึ้นข้างบนนอนต่อเอาตกเอาไม่ได้เอาไงเอาขึ้นไปเฮ้ยโอเคไม่มีอะไรหรอกขึ้นไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีจังไรบ้างแม่ชอบตรงนี้เนี่ยสุดยอดดีไงโกอิงแมรี่เคเทาสันซันนี่โคตรเหมือนลูฟี่เลยขอถ่ายไว้สักรูปหนึ่งเพื่อความสวยงามและอลังการงานตาแชะเรียบร้อยแชะอีกสักบาทนึงแชะอีกล้อมเทาสันซันนี่ใครดูเรื่องวันพีชก็น่าจะรู้ครับว่าวันพีชเขาต่อเรือใหม่หลังจากโกอิงแมรี่ที่แม่งพังแต่อุซบก็ยังจะดื้อดึงที่จะเอาเรือโกอิงไปทำอะไรต่อไม่รู้บำรุงบูรณะต่อโอ้โหไม่โหมีที่นั่งโต๊ะนั่งก็ใช้ได้สำหรับเทาสันซันนี่ก็ไม่มีอะไรมากนี่ผมจำได้ผมชอบอยากลองขึ้นมาข้างบนนานแล้วว่าจะลองว่ามันจะมีขึ้นมาหรือไม่อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรเฉยๆเป็นห้องสมุดห้องหนังสือบางอันก็จะไม่มีในโกยในวันพีชนะครับบางอันจะไม่มีในวันพีชบางอันก็จะมี
นี่อะไรนี่ธงสีนี่ก็ไปมีอะไรมากก็จะพอละไปดูเรือกันอื่นกันเป็นมดเรือเป็นมดเรือกันหรือไงต้องบินให้ชั่วชมชื่นทุกสารทิศครับผมต่อไปเป็นเรือที่ข้างเท้าสั้นครับเป็นเรืออะไรกันวะเฮเจียอุ้ยผมไม่ค่อยสบายโอ้ยอ้าวพี่มันเข้าเกมมาเหรอไม่เข้ากำลังเล่นหนักของตัวเองอยู่เลยค่ะอ๋อเรือนี้ก็คงไม่มีอะไรพิเศษแปลกใหม่ใช่ไรไม่ค่อยคุ้นตาด้วยอุ้ยห้องนอนอันนี้ก็ห้องนอนก็ไม่ค่อยมีอะไรแปลกตาหรือพิเศษขึ้นมาหน่อยโอเคคลัชก็จะไปที่อื่นกันเลยดีกว่าไปโอเคคลัชก็จะมาอยู่กับพวกนี้ครับโอ้ยไม่มีอะไรแล้วอ่ะมันมีแค่เรือเท้าสั้นที่ผมชอบและตื่นตาอลังการในการสร้างอย่างไรไม่รู้มันเหมือนมันอลังอันนี้เป็นเรืออะไรนี้เรืออะไรนี้มีเรือเยอะมากครับเรือเล็กมีเรือเล็กเรือน้อยไม่ใช่เรือเล็กเรือน้อยเรือเล็กเรือน้อยครับเพียบจริงๆผมว่ามันน่าจะมี EP 2เพราะว่านี่มันเยอะมากๆเลยอะโอ้โหถ้าใครดูก็เดี๋ยวมี EP 2ให้ครับโอเคก็ต้องลาไปก่อนกันดีกว่าเดี๋ยวทำ EP 2มาครับเดี๋ยวเจอกันใน EP 2สวัสดีครับบ๊ายบาย